หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เรียกสสทั้งหมดเนี่ยมาประชุมเฉพาะกิจเพื่อหาแนวทางในการสู้คดีล้มล้างการปกครองที่กำลังอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่าทีในพรรคเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลนะครับนายพิธาผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่2ในช่วงของการพิจารณาคดีซ่อกร่อนบ่อนทำลายที่ร้องโดยคุณธีรยุทธ สุวรรณเกษรเนี่ยขอขยายเวลาแล้วขยายเวลาอีกหลักฐานพยานสารพัดที่จะมีเนี่ยเตรียมเข้าไปสู้เต็มเหนียวสุดท้ายศาลก็มีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ 31 มกราคมว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมซ่อกร่อนบ่อนทำลายกรณีคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าเมื่อวานนี้ครับพรรคก้าวไกลเองมีการประชุมสสประจำสัปดาห์ครั้งแรกหลังจากการปิดสมัยประชุมสภาโดยทางด้านชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เรียกสสทั้งหมดเนี่ยมาประชุมเฉพาะกิจเพื่อหาแนวทางในการสู้คดีล้มล้างการปกครองที่กำลังอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่าทีในพรรคเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลนะครับเพราะบอกหากมีความผิดก็จะได้รับโทษถึงขั้นยุบพรรคแหล่งข่าวภายในพรรคก้าวไกลเปิดเผยนะครับว่าคดีนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่3 เมษายนที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องพร้อมส่งสำเนาคำร้องให้พรรคก้าวไกลยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน15 วันนับตั้งแต่ได้รับสำเนาคำร้องซึ่งเท่ากับว่าครบกำหนดเนี่ยในวันที่17 เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นการคาบเกี่ยวกับช่วงหยุดสงกรานต์ถึง5 วันตั้งแต่12 ถึง 16 เมษายนกระบวนการติดต่อขอสำนวนเอกสารหน่วยงานราชการของพรรคก้าวไกลเพื่อนำมาประกอบคำชี้แจงเป็นไปอย่างล่าช้าพรรคจึงได้ขอศาลขยายเวลาการส่งคำชี้แจงครั้งที่1จำนวน30 วันแต่ว่าศาลเนี่ยอนุมัติให้15 วันซึ่งจะครบกำหนดเนี่ยคุณผู้ชม3 พฤษภาคมนี้นะก็คือวันศุกร์นี้ทั้งนี้วันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาคำขอขยายเวลาครั้งที่2ของพรรคก้าวไกลอีก30 วันซึ่งสมาชิกและแกนนำพรรคกำลังติดตามว่าจะได้รับการอนุมัติหรือไม่ครับนอกจากนี้นะคะทางด้านของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์นะเพราะว่าจากการประชุมนอกจากจะมีการอัปเดตทั้งเรื่องของคดียุบพรรคหรือแม้กระทั่งยื่นขอขยายระยะเวลาเพราะมีการส่งคำชี้แจงการแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มไปอีก30 วันคือยื่นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะส่วนการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญท่านจะว่าอย่างไรเนี่ยคงจะต้องรอดูเรื่องของการส่งเอกสารชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอยากที่จะขอให้ขยายเวลาเพราะว่า15 วันเนี่ยมันไม่เพียงพอก็หวังว่าทางด้านของศาลนั้นจะพิจารณาตามคำร้องของพรรคก้าวไกลค่ะทุกอย่างขึ้นอย่างรวดเร็วค่าข้าวค่าบ้านค่ารถค่าเช่าค่าโรงเรียนลูกค่าทุกอย่างขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งทางด้านของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ขยายคำชี้แจงเขามองแบบนี้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะไม่ได้ถือว่าถึงขั้นว่าเสียเปรียบแต่ก็ต้องถือว่าไม่ได้มีโอกาสให้ต่อสู้คดีที่มีความร้ายแรงอย่างเต็มที่จริงๆเนี่ยจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าเวลาที่พรรคก้าวไกลไปยื่นขอขยายเวลาศาลก็มีการอนุมัติเรื่องของคำชี้แจงการพิจารณาพิเคราะห์แล้วว่าพยานหลักฐานต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยสืบเนื่องตั้งแต่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สืบเนื่องตั้งแต่ชัยธวัฒน์ตุลาธนที่ไปให้การกับศาลในก่อนหน้านี้มันก็เป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งแล้ว15 วันน่าจะเพียงพอสำหรับพรรคก้าวไกลที่คุณจะไปแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าจะไปชี้แจงต่างๆหรือเข้าสู่ระบบไต่สวนเองก็ตามจะมาบอกว่าไม่ได้รับโอกาสในการต่อสู้คดีไม่ใช่แบบนั้นรักมวยที่สุดคืออธิบายถูกต้องมากคือคดียุบพรรคก้าวไกลมันเป็นคดีที่ต่อมาจากคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ว่าพฤติกรรมของนายพิธาผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่2ซึ่งตอนนี้มีชัยธวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมีพฤติกรรมซ้อกร่อนบ่อนทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและที่น้องมวยอธิบายเป๊ะมากคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่านายพิธาผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่2ในช่วงของการพิจารณาคดีซ่อกร่อนบ่อนทำลายที่ร้องโดยคุณธีรยุทธ สุวรรณเกษรเนี่ยขอขยายเวลาแล้วขยายเวลาอีกหลักฐานพยานสารพัดที่จะมีเนี่ยเตรียมเข้าไปสู้เต็มเหนียวสุดท้ายศาลก็มีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ 31 มกราคมว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมซ้อก
กร่อนบ่อนทำลาย เพราะฉะนั้นจริง ๆศาลไม่จำเป็นต้องให้ขยายเวลาแล้วนะ ใช่ ครับ มันครบ มันเพียงพอแล้ว ถ้วนด้วยพยานหลักฐานและคำพิพากษาแล้วด้วย ค่ะ นะฮะอ้าวนั่นก็เป็นเรื่องของชัยธวัฒน์ไป เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลไป แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้คนก็เริ่มจับตามอง เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องไกลตัวคนปกติธรรมดาที่เขาไม่สนใจการเมือง ครับ แต่การเลือกสวครั้งนี้ จริง ๆ เจตนารมณ์ของผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญให้มีสวเลือกกันเองเนี่ยเขาต้องการให้มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่นอกเหนือจากสสทำไม่ได้หรือไม่อยากจะทำ ค่ะ แต่กลายเป็นว่าจุดประสงค์ของไอ้กลุ่มปลุกปั่นของไอ้กลุ่มบิดเบือนของไอ้กลุ่มหวังร้ายกับประเทศ คือจะเอาสวไปพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เพราะฉะนั้นคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกตเลยออกมาโพสต์ Facebook นะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ติดตามการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะครับ คุณแสวงนี่โพสต์เป็นข้อๆในมุมของประชาชน คุณแสวงแยกงี้ครับ1ไม่มีสิทธิ์เลือกสวตามรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญไม่ให้สิทธิ์เรื่องนี้ มีทั้งบอกว่าไม่ทราบไม่เข้าใจกกตกลั่นแกล้งหรือเปล่า คุณแสวงบอกไม่ใช่รัฐธรรมนูญมันกำหนดมาอย่างนี้ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับ รูปแบบการเลือกไม่ใช่กกตกำหนดแต่เป็นกฎหมายกำหนด 2. ประชาชนต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานกกตเกี่ยวกับประวัติผู้สมัครทั้งหมดไม่ว่าจะกลุ่มสาขาอาชีพใดทั้ง20กลุ่มในชั้นอำเภอ928อำเภอจังหวัด77จังหวัดและประเทศได้ที่แอปพลิเคชันสมาร์ทโหวตและเว็บไซต์สำนักงานกกต 3. ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆที่สำนักงานกกตจะเผยแพร่ประชาชนควรรู้ผ่านสื่อให้มากที่สุดและ4วันเลือกตั้งคุณไปเลือกตั้งไม่ได้แต่คุณสามารถไปสังเกตการณ์ทุกที่เลือกตั้งตั้งแต่ชั้นอำเภอชั้นจังหวัดระดับประเทศโดยสำนักงานจะจัดให้มีโทรทัศน์กล้องวงจรปิดถ่ายทอดบรรยากาศในที่เลือกตั้งให้ดูตลอดจนลงคะแนนปิดเวลาลงคะแนน 5. สังเกตการตรวจตราตรวจสอบและแจ้งกกตว่ามีใครทั้งผู้สมัครพรรคการเมืองหรือผู้ใดไม่ทำตามระเบียบหรือฝ่าฝืนกฎหมายอันนี้หน้าที่ของประชาชน ส่วนสื่อ 1. เสนอข่าวตามปกติตามหลักวิชาชีพรายงานข่าวในที่เลือกตั้งใครสมัครกลุ่มใดอะไรอย่างไรข้อเท็จจริงผู้สมัครสามารถรายงานได้แต่ต้องไม่เกี่ยวกับการแนะนำตัวผู้ถูกสัมภาษณ์สื่อที่สมัครสวทำหน้าที่การงานได้ปกติคุณถ้าคุณเป็นสื่อสมมุติน้องมุ้ยไปสมัครคุณทำหน้าที่ได้ปกติแต่ห้ามแนะนำตัวเองเวลาที่คุณทำงานผ่านหน้าสื่อนะครับเพราะระเบียบที่ออกมาบังคับใช้กับผู้สมัครไม่ได้บังคับกับสื่ออย่างไรก็ตามต้องพึงระมัดระวังในการทำหน้าที่สื่อไม่เป็นการช่วยเหลือแนะนำตัวผู้สมัครรายใดรายหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับส่วนผู้สมัครทำตามระเบียบกกตถ้าทำมากไปกว่านั้นศาลพิพากษาให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งได้หรือถ้าเป็นโทษเกี่ยวกับการทุจริตเช่นรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แต่มาสมัครซื้อเสียงหลอกลวงรับการช่วยเหลือของคนของพรรคการเมืองมีโทษอาญาด้วยนะทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้กกตเขาก็มาเตือนครับคุณผู้ชมไปที่อีกประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการขนย้ายกากแคดเมียมนะครับชุดแรกจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยไปที่จังหวัดตากนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันเกิดปัญหานะเกิดปัญหาก็คือว่าเมื่อไปถึงจังหวัดตากแล้วเนี่ยก็คือรถแมคโครเนี่ยที่จะยกถุงลงจากรถบรรทุกเนี่ยมันไปเกิดเกี่ยวแล้วก็ถุงเนี่ยมันขาดนะครับ